สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Complete TV ครับวันนี้ผมจะมารีวิวทีวีรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Philips ครับอันนี้คือหน้าโฮมนะครับเมื่อเรากดรีโมทที่ตัวโฮมนะครับมันก็จะแสดงที่หน้านี้นะครับโดยจะแบ่งแยกโหมดหมู่ต่างๆเราสามารถปรับเซตได้นะครับเอาจริงๆครับภาพมันคมมันชัดมากเลยอะตอนนี้เสียงมันออกมาจากซาวบาร์นะครับมีแฟนหรือยังตอนนี้ฉันมุ่งมั่นกับการเป็นแอสซิสแตนต์ผู้ช่วยของคุณแต่ถ้าคุณรู้จักเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ยังโสดอยู่แล้วก็ นี่มันร้ายนะเนี่ย Google Assistant ตัวนี้เนี่ยสำหรับทีวีฟิลิปที่เราได้มานะครับตัวนี้เป็น PUT 8215เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจากทางฟิลิปเลยก็จะมีจำหน่ายทั้งหมด4ขนาดนะก็คือ50นิ้ว55นิ้ว65นิ้วและใหญ่สุดคือ70นิ้วครับที่อยู่กับผมเป็นขนาด50นิ้วสำหรับทีวีรุ่นนี้นะครับเป็นลักษณะของ Android TV นะครับความละเอียด 4K HDR นะครับมาพร้อมกับชิปประมวลผล P5 Perfect Picture Engine นะครับจากทาง Philips TV นั่นเองสำหรับชิปประมวลผล P5 เนี่ยก็จะทำให้สีมีความสดคอนทราสต์คมภาพเคลื่อนไหวดูนุ่มนวลดูสมูทนะครับโดยชิปประมวลผล P5 จากทาง Philips TV นะครับมีระบบ AI นะครับระบบที่จะมีการเรียนรู้ผ่านการใช้งานมีการปรับคุณภาพของภาพอย่างชาญฉลาดนะครับทำให้ทุกภาพมีความสมบูรณ์แบบมากที่สุดนะครับสีสันนะครับมีความอิ่มตัวและสดใสสวยงามมากครับแสงที่เข้มขึ้นรายละเอียดชัดเจนยิ่งขึ้นนุ่มนวลทุกการเคลื่อนไหวให้ความรู้สึกสมจริงเหมือนอยู่ในเหตุการณ์เลยครับเรามาดูที่กล่องบันเดิลนะครับอันนี้คือกล่องบรรจุภัณฑ์นะครับสำหรับทีวีรุ่นนี้นะฮะก็จะมีการแพ็คมาอย่างดีนะครับมีโฟมกันกระแทกมีแผ่นรองหน้าจอนะครับทำให้สามารถแกะออกมาใช้งานได้สะดวกนะครับมุมบนกล่องนะครับก็จะบอกเรื่องของซีรีส์แล้วก็ขนาดจอครับก็คือ50นิ้วแล้วก็รายละเอียดเล็กๆน้อยๆตรงนี้ครับ 4K UHD LED Android TV นะครับร่วมกับการใช้งานP5 Perfect Picture Engine ครับบันเดิลก็จะมีในส่วนของรีโมทนั่นเองฐานก็จะเป็นฐานแบบทั่วๆไปเลยครับ 3A นะฮะใส่2ก้อนต่อมาครับก็จะเป็นในเรื่องของใบรับประกันการลงทะเบียนรับประกันแล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับการรับประกันนะครับว่ารับประกันยังไงบ้างเงื่อนไขการรับประกันมีอะไรบ้างนะครับส่วนของคู่มือการติดตั้งครับนี่การติดตั้งอะไรก็จะเป็นในส่วนของการติดตั้งขาตั้งของตัวจอนะครับซึ่งตัวที่เราเอามาให้ดูเนี่ยผมทำการติดตั้งขาไปเรียบร้อยแล้วในบันเดิลเขาก็จะมีขา2ชุดนะครับซ้ายกับขวาเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการขันน็อตจุดต่างๆนะครับไม่ยากไม่ซับซ้อนครับและนอกจากเรื่องของการติดตั้งขาตั้งแล้วนะฮะก็จะมีในส่วนของการใช้งานรีโมทนะครับอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็สายการเชื่อมต่อต่างๆนะครับข้อควรระวังสำหรับการใช้งานนะฮะประมาณนี้ฮะซึ่งตัวบันเดิลเขาก็จะไม่ได้มีสายอะไรเพิ่มเติมเข้ามานอกจากสายจ่ายไฟเลี้ยงให้กับตัวทีวีนะครับไม่ได้มีสาย HDMI แถมให้ไม่ได้มีสายเชื่อมต่อเข้ากับสัญญาณเสาอากาศอะไรแบบนี้สำหรับตัวนี้มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android TV และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือในเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อครับจะเป็นพอร์ตการเชื่อมต่อ HDMI แบบ ARC นะครับซึ่งสามารถเชื่อมต่อและส่งผ่านเสียงไปที่เครื่องสเตอริโอได้เพียงแค่ใช้สาย HDMI เท่านั้นนะครับนอกจากในส่วนของพอร์ต HDMI ARC แล้วนะครับก็ยังมีในส่วนของ USB นะครับซึ่งจะมี2พอร์ตด้วยกันนะครับพอร์ตแรกก็อยู่ที่หลังจอแล้วก็ด้านข้างนะครับแน่นอนว่าเนื่องจากเป็นทีวีนะครับก็รองรับการเชื่อมต่อสัญญาณทีวีนะครับเป็นทีวีแอนเทนนานะครับแล้วก็รองรับเน็ตเวิร์คครับการเชื่อมต่อสายแลนและการเชื่อมต่อ Audio แบบปกติก็มีเช่นกันส่วนของด้านข้างนอกจาก USB 1 และ HDMI ARC แล้วนะครับก็ยังมีในส่วนของแจ็ค Audio สำหรับเชื่อมต่อหูฟังด้วยสำหรับระบบเสียงของทีวีตัวนี้นะครับก็จะเป็นระบบเสียงแบบ Dolby Atmos สามารถใช้เทคโนโลยีตัวนี้ร่วมกับซาวบาร์ที่รองรับได้นะครับซึ่งในการใช้งานนะครับก็เพียงแค่ใช้สาย HDMI เท่านั้นนะครับเส้นเดียวเชื่อมต่อส่งผ่านสัญญาณเสียงไปได้ที่เครื่องสเตอริโอหรือว่าซาวบาร์ได้เลยนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะทดสอบให้ดูด้วยกับการใช้งานซาวบาร์จาก Philips ที่รองรับเทคโนโลยี Dolby Atmos นะครับแต่ก่อนอื่นครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของแอปพลิเคชันต่างๆเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆที่เขามีมาให้นะครับอุปกรณ์เราต้องมีก็คือรีโมทนั่นเองนะครับอันนี้คือรีโมทจากทางPhilips TV ตัวนี้นะครับซึ่งก็จะมีฟังก์ชันหลักๆเนี่ยอยู่ด้านบนก็จะเป็นในส่วนของทีวี Philips App Gallery นะครับ Setting YouTube Netflix เมนูแล้วก็ Google Assistant นะครับรวมไปถึง
source ก็คือเลือกแหล่งที่มาของภาพที่จะออกมาแสดงให้เห็นนะครับที่เหลืออื่นๆก็จะเป็นปุ่มตัวเลขปุ่ม home นะครับอันนี้คือหน้า home นะครับเมื่อเรากดรีโมทที่ตัว home นะครับมันก็จะแสดงที่หน้านี้นะครับโดยจะแบ่งแยกหมวดหมู่ต่างๆเราสามารถปรับเซตได้นะครับว่าจะให้หมวดหมู่ไหนอยู่ที่หน้าต่าง home นะครับนี่สมมุติเราเลื่อนซ้ายครับนี่เลื่อนซ้ายปั๊บเราก็ย้ายได้อะไรอย่างนี้ครับก็แล้วแต่การใช้งานแต่เนี้ยเป็นค่าเดิมๆที่เขาติดมานะครับอันแรกก็จะเป็นแอป Netflix แล้วก็วิธีการใช้งานนะครับขอแนะนำก็จะเป็นวิดีโอแนะนำจาก YouTube นะครับแล้วก็จะมี YouTube Music ด้วยนะครับนี่แล้วก็มีแอปที่น่าสนใจที่เขานำเสนอจาก Google Play อันนี้ผมเพิ่งลองติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะครับในส่วนของ Facebook Watch อันเนี้ยเพิ่มเข้าไปนะครับจริงๆมันจะเป็นประมาณนี้ก็อันนี้ก็คือประมาณนี้ครับในส่วนของหน้าตาของ Home Application นะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมแนะนำวิธีการติดตั้งอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับไปที่ตรง Setting มุมบนขวานะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเราเปิดทีวีมาเขาก็จะให้ติดตั้งอินเทอร์เน็ตก่อนเลยว่าจะติดตั้ง Wi-Fi หรือเชื่อมต่อสาย LAN นะครับแต่อันนี้เราบอกเอาไว้เผื่อที่ใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับไปที่ Setting ครับการตั้งค่านั่นเองด้านล่างครับเรามาเลือกตรงนี้ครับนี่ไร้สายและเครือข่ายนะครับก็คือการใช้งานอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับเชื่อมต่อกับเครือข่ายครับเชื่อมต่อด้วยสายหรือว่าแบบไร้สายอันนี้ผมเชื่อมต่อเป็น Wi-Fi อยู่นะครับมันก็จะทำการค้นหาและนี่ก็คือสัญญาณ Wi-Fi ที่มันจับได้นะครับแถวนี้มีไวรัสเทสด้วยนะครับโอ้ยเยอะมากเลย บ้านใครบ้างก็ไม่รู้นะครับอันนี้ ส่วนของผมเนี่ยคืออันนี้ครับ KIICPTV ครับแล้วก็เลือกปุ่มใส่รหัสได้นะครับหรือใครจะเอาไม่ถนัดตอนแรกก็เอาคีย์บอร์ดมาเสียบได้นะครับปุ๊บกำลังเชื่อมต่อนะครับเรียบร้อยนะฮะเชื่อมต่อแล้วโอเคอันนี้ก็เชื่อมต่อวิธีการแบบง่ายๆนะครับจริงมันมีดีเทลอะไรเยอะแยะมากมายเลยนี่เปิดปิด Wi-Fi นะครับอันนี้คือชื่อทีวีรุ่นนี้แบบเขาเรียกว่าเป็นรหัสแบบตรงๆนะครับก็คือ50 PUT8215/67 เพื่อนๆก็สามารถใช้อินเทอร์เน็ตทั้งหมดร่วมกันได้แล้วนะฮะจะดู Netflix ก็ได้ใครมีสมัครรายเดือนไว้ก็ดู Netflix ได้นะครับแล้วก็อันนี้คือหน้าต่างแอปเดิมๆของเขานะครับที่ติดตั้งมาให้มันจะมีในส่วนของ Collection Philips นะครับคือถ้าเกิดเราเข้ามากดที่ตรงรูปไอคอนนี้ก็ได้หรือว่ากดที่ตัวปุ่มบนรีโมทก็ได้มันจะมีไอคอนนี้อยู่ที่รีโมทนะครับเป็น Collection Philips TV นะครับมันจะเป็นฟังก์ชันของทาง Philips นั่นเองเป็นแอปพลิเคชันที่มีอยู่ใน Philips TV ตัวนี้นะครับมันก็จะมีแอปพลิเคชันที่แนะนำนะฮะนี่มันก็จะเป็นฟังก์ชันหน้าตาแบบนี้นะฮะก็จะมีแอปพลิเคชันที่เขาเซตไว้ให้ก็เลือกใช้งานได้มีเกมด้วยนะนี่เกมเผื่อน้องๆหนูๆลูกๆหลานๆนะครับอยากจะเล่นก็คลิกเข้าไปลองเล่นกันได้นะครับสามารถติดตั้งใช้งานได้แล้วก็มีเรื่องของไลฟ์สไตล์นะฮะบันเทิงวิดีโอนะครับก็เป็นแอปพลิเคชันทั้งหมดของทาง Philips TV ที่เขาเอามาให้เลือกนะครับในการใช้งานเอาละเรากลับไปที่หน้า Home นะครับเพียงแค่กดปุ่ม Home ก็มาที่หน้านี้แล้วก็จะมีในส่วนของ Google Play Store เราดาวน์โหลดแอปได้เช่นกันนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับก็เพิ่มแอปพลิเคชันโปรดเข้ามาได้ว่าเราอยากให้แอปไหนมาอยู่ที่หน้าต่างนี้นั่นเองนะครับก็เป็นการใช้งานเบื้องต้นเนาะสำหรับในส่วนของหน้า Home ของ Philips TV ตัวนี้นะครับไม่ซับซ้อนมากใครที่ไม่เคยใช้ Smart TV เนี่ยแรกๆอาจจะงงๆหน่อยเพราะว่าอาจจะสับสนกับการใช้บนโน้ตบุ๊กหรือว่า PC นะฮะพอมาใช้แบบกดปุ่มแบบนี้อาจจะงงนิดนึงแต่ว่าพอทำความเข้าใจไปสักพักเนี่ยก็เริ่มชินมือนะครับด้านบนก็จะมีในส่วนของ Google Assistant ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบให้ดูกันอีกทีนึงอย่างที่บอกไปครับว่าเราเลือกซอสลองดูครับมันก็จะมี Input ต่างๆเห็นไหมใครที่เชื่อมต่อ USB แล้วก็มีไฟล์วิดีโอไฟล์เพลงก็สามารถเปิดได้เช่นกันนะครับนี่แล้วก็มีเชื่อมต่อ HDMI ส่วนต่างๆนะครับGoogle Play Movie ก็มีนะครับแล้วก็มีฟังก์ชัน YouTube เราลองกดบนรีโมทครับ YouTube มันก็จะไปที่หน้าของ YouTube เลยนะครับเป็นแอปพลิเคชัน YouTube ครับก็จะมีเหมือนเล่นผ่าน PC เลยครับสามารถลงชื่อเข้าใช้ได้นะครับก็ล็อกอินปกตินะครับใช้ username ของ Google นั่นเองและสำหรับใครที่ต้องการโหลดแอปพลิเคชันจาก Google Play Store นะครับก็สามารถกดที่แอปได้เลยนะครับนี่ก็จะมีในส่วนของโหลดแอปเพิ่มและโหลดเกมเพิ่มนะครับ2ส่วนนี่อันนี้คือหน้าต่างของการโหลดเกมเพิ่มจะเป็นในส่วนของ Google Play Game นะครับลงชื่อเข้าใช้อะไรอย่างนี้ได้นะครับก็สำหรับอันนี้เกี่ยวกับเกมโดยเฉพาะเลยเดี๋ยวผมแบ็กกลับไปที่แ
ปพลิเคชันลองกดดูครับสมมติโหลดแอปเพิ่มมันก็จะเหมือนกับบนมือถือเลยนะครับนี่ก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆมากมายเลยครับเสิร์ชก็ได้ครับหรือว่าจะใช้คุยกับ Google เป็นการค้นหาด้วยเสียงก็ได้เช่นกันทีนี้ลองมาทดสอบเรื่องของการสั่งงานด้วยเสียงนะครับลองเปิด YouTube นะครับผมลองสั่งงานด้วยเสียงกับ YouTube แล้วกันสามารถกดปุ่ม Google Assistant นะครับที่เป็นไอคอนของ Google นะครับและพูดใส่ที่ตัวรีโมทได้เลยมันจะมีช่องรับเสียงอยู่ใกล้ๆไม่ต้องตะโกนนะครับสามารถพูดได้ตรงรีโมทไม่ต้องเอามาจ่อปากก็ได้เพราะว่ามันรับเสียงได้ค่อนข้างดีนะครับ Complete TV โอเควิดีโอบางส่วนอยู่นี่แล้ว นี่ ก็จะมีการโต้ตอบจาก Google นะฮะอันนี้คือ Channel ของผมนะฮะที่เราลองทดสอบดูอันนี้คือการสั่งงานนะครับเราสามารถเปิดแอปได้เดี๋ยวเราลองเปิดแอปดู Netflix กำลังเปิด Netflix นี่ครับเขาก็จะเข้า Netflix เลยนี่คือหน้าต่างของ Netflix แล้วก็ผมให้ดูเสียงเลยแล้วกันครับนี้เราเปิดแค่40เองนะนี่คือระบบเสียงจากทีวีนะครับมันสูงสุดได้60สัก40แล้วกัน38นะครับนี่ครับเราลองกลับไปที่ YouTube กำลังเปิด YouTube นี่ครับก็กลับมาที่หน้าต่าง YouTube ก็อันนี้คือการใช้งานประมาณนี้นะฮะนี่ขอลองเปิดวิดีโอครับนี่คือวิดีโอนะครับใน YouTube เป็นเราทดสอบลองเปิดแบบ 4K นะแหมเอาจริงๆครับภาพมันคมมันชัดมากเลยอะเนี่ยคืออันเนี้ยเป็นวิดีโอที่เขาเทสเป็นฟุตเทจมาให้แล้วก็มาเพื่อพรีวิวแหละเราก็ลองมาเปิดให้ดูครับจากที่ผมได้ดูเนี่ยภาพมันคมชัดตามที่เขาแจ้งในสเปคเลยกับชิปประมวลผล P5 นะครับสีสันสดใสนะครับการเคลื่อนไหวดูสมูทดูนุ่มนวลมากๆแล้วก็ดูเหมือนแบบเราเข้าไปอยู่ในสถานที่นั้นเลยนะครับโหถ้าเป็นจอใหญ่กว่านี้นี่น่าจะแบบโอเคประมาณนี้กลับไปหน้าโฮมครับเนื่องจาก Google Assistant เนี่ยมันไม่ใช่แค่คำสั่งเสียงในการใช้งานเนาะมันสามารถพูดคุยตอบโต้ได้เราลองทดสอบดูนะสวัสดี Google สวัสดีค่ะคุณมีอะไรให้ฉันช่วยดีคะขอเลขเด็ดหน่อย บอกทีไรฉีดไปทุกทีลุ้นไปกับคุณแล้วกันค่ะอันนี้ก็พูดคุยมีเสียงปรบมือด้วยป๊าดหิวข้าวกองทัพต้องเดินด้วยท้องฉันสามารถช่วยจองโต๊ะหรือค้นหาร้านอาหารอร่อยใกล้คุณได้นะคะเป็นไงครับก็อันนี้เหมือนแบบพูดคุยโต้ตอบกันได้แบบบางทีก็จะมีมุกแบบกวนๆด้วยนะมีแฟนหรือยังตอนนี้ฉันมุ่งมั่นกับการเป็นแอสซิสแตนต์ผู้ช่วยของคุณแต่ถ้าคุณรู้จักเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ยังโสดอยู่แล้วก็ นี่มันร้ายนะเนี่ย Google Assistant ตัวนี้เนี่ยนะฮะเขาก็จะมีแทรกมุกแบบนี้แหละลองมาดูมุกของเขาหน่อยไหมขอมุกหน่อยมุกสมัครเล่นมาแล้วค่ะวันสุดท้ายแล้วนะคะ Smart TV 60 นิ้ว 70,000 บาทกดไลค์และกดแชร์ตอนนี้ลดถึง 50% เหลือ 30 นิ้วค่ะโอเคอันนี้หมายถึง Smart TV ตัวนี้ด้วยวะเนี่ยนี่วันคุยกับแต่ Google Assistant แล้วกัน ตอนแรกคิดว่าจะขายของมันเป็นมุกจริงๆด้วยอันนั้นก็คือในส่วนของแอปพลิเคชันต่างๆแล้วก็ Google Assistant นะครับก็ใครเบื่อก็นั่งคุยกับ Google ก็ได้นะครับหรือว่าเปิดดูหนังหรือว่าเล่นเกมต่างๆได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับจากที่ผมได้ทดสอบดูเรื่องของภาพดูเรื่องของสีเนี่ยมันสวยงามและคมชัดสุดๆเลยครับเอาละต่อไปครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบ Dolby Atmos กันครับกับการใช้งาน HDMI ARC ครับว่ามันสะดวกง่ายดายแค่ไหนครับตอนนี้ผมติดตั้งตัวซาวบาร์แล้วก็ซับวูเฟอร์ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็มี1ลูกแล้วก็ตัวซาวบาร์1ชุดนะครับซึ่งวิธีการเนี่ยเชื่อมต่อสัญญาณเสียงเพียงแค่สาย HDMI 1 เส้นเท่านั้นนะครับ
โดยเชื่อมต่อผ่าน HDMI ARC จากทางทีวีฟิลิปนะครับแล้วก็มาเข้าที่ซาวบาร์นะครับซึ่งสำหรับใครที่จะใช้เทคโนโลยีนี้เนี่ยซาวบาร์จะต้องรองรับในส่วนของ Dolby Atmos นะครับซึ่งตัวนี้ก็รองรับเช่นกันเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันอาจจะเป็นเสียงที่ดึงมาจากไมค์ของผมนะครับก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าความแตกต่างของเสียงจากทีวีแล้วก็ตัวซาวบาร์เนี่ยมันแตกต่างกันแค่ไหนนะเรามาลองดูที่ Google Play Movie แล้วกันนะครับเพื่อทดสอบตัวอย่างต่างๆนะฮะนี่ครับตอนนี้เสียงมันออกมาจากซาวบาร์นะครับนี่คือเสียงจากซาวบาร์เดี๋ยวเราไปดูหน้าเซตติ้งครับสัญญาณเสียงออกนะครับวิธีการเซตอัพแล้วก็วิธีดูนะครับว่ามันเชื่อมต่อกันหรือยังนะครับระบบเสียง HDMI นะครับปั๊บลองดูลำโพงทีวีครับนี่ตอนนี้เสียงออกทีวีลองดูสัญญาณนี้ฮะเชื่อมต่อซาวบาร์นี่ฮะเสียงมันจะดูมีมิติมากขึ้นดูแน่นขึ้นแน่นอนแหละว่าลำโพงแยกมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยระบบเสียงของทีวีเนี่ยเดิมๆเนี่ยมันก็ดีมากๆแค่ใช้สาย HDMI 1 เส้นเท่านั้นนะครับต่อไปก็เดี๋ยวผมจะมาทดสอบเรื่องของการทำงานบ้างกับสายงานของผมตัดต่อวิดีโอนะครับผมได้ลองเอาโปรเจกต์แล้วก็มาทำจอนี้เป็นจอพรีวิวเป็นไงเวอร์วังอลังการมากจอพรีวิวขนาด50 นิ้วถามว่ามันเอาไว้ใช้อะไรนะครับในการทำงานจอขนาดใหญ่ก็เอาไว้ใช้สำหรับแบบเป็นจอพรีวิวเพื่อเอาพุตออกไปให้เหมือนลูกค้าดูให้คนอื่นได้ดูงานได้ตรวจเช็คงานด้วยแล้วก็ตัวเราเองสามารถตรวจเช็คงานได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับในระดับ Quality หรือว่าความละเอียด 4K เดี๋ยวผมจะลองทดสอบในการเปิดโปรเจกต์แล้วก็ทำจอนี้ให้เป็นจอพรีวิวงานวิดีโอนะครับในการตรวจสอบเช็ค Playback ต่างๆนะครับไปดูกันตอนนี้ผมเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วก็เชื่อมต่อสาย HDMI มาที่ตัวทีวีแล้วนะครับวิธีการใช้ก็ง่ายๆตอนนี้ผมเชื่อมต่อเครื่องคอมพิวเตอร์โดยสาย HDMI มาที่ HDMI 2 นะครับผมจะเปิดแล้วก็ผมมีจอสำหรับการตัดงานอยู่แล้วก็จอนี้ผมทำเป็นเหมือนแบบ Copy จอมาให้เป็นจอพรีวิวนะครับเผื่อให้คนอื่นได้ดูได้ให้ลูกค้าได้ดูอะไรอย่างนี้ครับเพื่อตรวจเช็คงานนี่ผมก็จะมีจอพาเนลหนึ่งเพื่อเอาไว้ตัดงานนะครับ1จอนี่แล้วก็จะมีเชื่อมต่อเสียงออกซาวบาร์แล้วเมื่อเราเปิดมาอันนี้เป็นของใหม่เลยนะผมยังไม่ได้แกะเลยนะครับเพราะว่าเขาส่งมานานมากส่งมาประมาณเดือนกว่านี่คือเอาจริงๆมันชัดมากคือสมมุติว่าเป็นจอมอนิเตอร์ก็เอาไปแขวนไว้บนกำแพงอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็เพื่อตรวจเช็คงานนะฮะโอ้ซิลิโคนครับหลอดไม่ใหญ่มากน่าจะใช้ได้สัก2 ครั้งคือจะได้ไม่ต้องมานั่งจ้องกันที่หน้าโต๊ะคอมนะอย่างที่บอกไปครับมันต้องมีอะแดปเตอร์นี่คือชุดอะแดปเตอร์ของเขาแล้วก็เสียงเชื่อมต่อซาวบาร์คือสายที่ต่อมาไม่ได้ยุ่งยากครับ HDMI ล้วนๆเลยที่ผมเชื่อมต่อเนี่ยให้กับพัดลมแล้วก็ไฟ RGB นะครับนี่ก็คือ Android TV จาก Philips กับ PUT 8215 ขนาด 50 นิ้วนะครับสำหรับทีวีจาก Philips นะครับก็รับประกัน 3 ปีแบบ On-Site Service นะครับหลายคนสงสัยว่า On-Site Service คืออะไร On-Site Service ก็คือมาเปลี่ยนอะไหล่หรือว่ามาซ่อมให้ถึงที่บ้านนะครับคุณไม่ต้องยกทีวีไปที่ศูนย์แต่อย่างใดสำหรับใครที่สนใจนะครับรอติดตามโปรโมชั่นและราคาได้ที่เว็บไซต์หรือว่าแฟนเพจของ Philips นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ต้องขอบคุณทาง Philips ด้วยนะครับที่ส่งทีวีรุ่นนี้มาให้เราได้รีวิวนะครับใครที่เพิ่งมาชมคลิปนี้ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกับ Complete TV ครับ